สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันเรื่องคำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีนักเรียนหลายคนเนี่ยคงสงสัยว่าคำประวิสัญชนีกับไม่วิสัญชนีเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยนักเรียนจะได้มาเรียนรู้กับคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายคำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีได้ 2. จำแนกคำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีได้ 3. อ่านออกเสียงคำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีได้ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราไปฟังเพลงเพราะๆจากบทเรียนกันก่อนเลยไปเลยค่ะเธอมาเรียนภาษาไทยไหมวิสัญชนีนั้นมันง่ายได้อย่างไรเธอจงช่วยกันจำเอาไว้เห็นสระอาที่ไหนจดจำได้แน่นอนภาษาไทยมันไม่ใช่ของไปหากเราจำแนกให้เป็นจะได้บอกคนทั่วไปมาเร็วเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแล้วช่วยกันร้องตามในตอนนี้กระที่อยู่ในกระทะจะเอามารับไปผัดกับปูมานับไม่แล่งกับใครนั่งขูดกันลาอยู่นั่นไงไว้ให้มานี่เท่านั้นเจอคำอีกมากมายกระบี่กระบองตะลึงตึงโป๊บายใจพอรักเธอจนหมดใจเลยแต่งเพลงนี้ให้เธอไปขอเพียงแค่เธอช่วยกันจำแนกให้เป็นนะใบวิสันนั้นก็ง่ายเช่นกันฉลามกับทหารถือปูนไปโบกตึกขโมยนั้นก็เดินระแวงมาช่วยกันทะแยงยางขมุกขมัวคำไทยนั้นไม่ยากอย่างที่คิดอยากให้ช่วยกันสักนิดนะเด็กๆโอ้กระที่อยู่ในกระทะจะเอามารับไปผัดกับปูมาน้ำไม่แรงกับใครนั่งคุยกันลายอยู่นั่นไงไว้ให้มานี่เท่านั้นเจอคำอีกมากมายกระบี่กระบองตะลึงตึงโป๊ะบายใจพอรักเธอจนหมดใจเลยแต่งเพลงนี้ให้เธอไปขอเพียงแค่เธอช่วยกันกระที่อยู่ในกระทะจะเอามารับไปผัดกับปูมานับไม่แรงกับใครนั่งขูดกันลาอยู่นั่นไงไว้ให้มานี่เท่านั้นเจอคำอีกมากมายกระบี่กระบองตะลึงตึงโป๊บายใจพอรักเธอจนหมดใจเลยแต่งเพลงนี้ให้เธอไปขอเพียงแค่เธอช่วยกันจำแนกให้เป็นนะบ้างล่ะคะนักเรียนหลังจากที่ได้ไปฟังเพลงเพราะๆในบทเรียนกันมาแล้วเนี่ยครูเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องแอบร้องแอบเต้นกันแน่นอนเลยถ้านักเรียนอยากจะจำเรื่องคำปวิสัญชนีและไม่ปวิสัญชนีได้
อย่าลืมบทเพลงนี้ก็สามารถช่วยให้นักเรียนเนี่ยจำเนื้อหาในบทเรียนได้ด้วยนะคะ เรามาดูเนื้อหาของเราต่อดีกว่านะคะคำป่าวิสัญชนีเนี่ยก็คือคำที่มีสระอะหรือคำที่มีพยัญชนะพยัญชนะจำได้ไหมว่าคืออะไรพยัญชนะก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองคือคำที่มีพยัญชนะนำหน้าสระหรือนำพยัญชนะมาผสมกับสระอะก็จะกลายเป็นคำหนึ่งคำยกตัวอย่างเช่นคำว่ากระบองเพชรกระหล่ำปีกระรอกกระต่ายตะไคร้สระน้ำกระจกประตูตะกร้าเรามาดูคำที่ไม่ประวิสัญชนีกันบ้างดีกว่านะคะคำที่ไม่ประวิสัญชนีเนี่ยหมายถึงคำที่อ่านออกเสียงอะแต่ไม่มีรูปสระอะซึ่งเวลาที่เราอ่านสระอะนั้นเราจะอ่านสระอะแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นเราจะไม่อ่านเต็มเสียงนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าขนมอ่านว่าขนมเราจะไม่อ่านว่าขนมนะคะเราจะอ่านว่าขนมซึ่งเป็นเสียงออกแค่ครึ่งเสียงต่อไปคำว่าตลาดเราอ่านว่าตลาดเราจะไม่อ่านว่าตลาดนะคะองุ่นอ่านว่าองุ่นพยาบาลอ่านว่าพยาบาลจรวดอ่านว่าจรวดจมูกอ่านว่าจมูกขโมยอ่านว่าขโมยธนบัตรอ่านว่าธนบัตรมาเริ่มที่กิจกรรมแรกของเราเลยดีกว่านะคะชื่อกิจกรรมนี้ว่าเกมปริศนาคำทายซึ่งครูเนี่ยจะมีปริศนามาให้นักเรียนทายนะคะพร้อมกับจับเวลาให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันทายเนาะว่าจะทายปริศนาของครูถูกกันหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยคำถามแรกอะไรเอ่ยหมายถึงแก้วที่ทำให้เป็นแผ่นอะไรนะที่เป็นแก้วแล้วทำให้เป็นแผ่นจับเวลาแล้วนะคะไปเฉลยกระจกนั่นเองเย่คำถามต่อไปอะไรเอ่ยหมายถึงกระโดดพุ่งไปโดยเร็วอะไรนะกระโดดพุ่งไปโดยเร็วจับเวลาคำตอบก็คือกระโจนนั่นเองคำถามต่อไปคำถามนี้ง่ายมากค่ะอะไรเอ่ยมาจากศรีราชามีตารอบตัวศรีราชาในที่นี้เนี่ยหมายถึงอำเภอหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีนะคะมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเยอะมากอะไรนะที่มีตารอบตัวพร้อมแล้วไปเลยคำตอบก็คือสับปะรดนั่นเองหลายคนคงจะชอบทานกันนะคะคำถามต่อไปคำถามนี้ง่ายมากอะไรเอ่ย100 ตีนเดินมาหลังคาโยเยอะไรนะมีต้อง100 ตีนเนี่ยน่าเกลียดแน่นอนเลยคือว่าพร้อมแล้วจับเวลาเฉลยตะขาบนั่นเองหลายคนคงจะเกลียดตะขาบเหมือนครูนะคะเรามาเริ่มต่อเลยคำถามต่อไปอะไรเอ่ย
ต้นสูงเทียมฟ้ามีกะลาใส่น้ำอะไรกันนะข้อนี้ง่ายมากๆเลยจับเวลาคำตอบก็คือ เย้ ดีใจกับนักเรียนนะคะครูเชื่อว่าข้อนี้เนี่ยหลายคนต้องตอบถูกแน่นอนเลย เรามาดูข้อต่อไปเลยดีกว่าค่ะ อะไรเอ่ย เป็นเส้น ชื่ออยู่ประเทศจีน แต่ตัวอยู่ไทย อะไรนะ จับเวลา คำตอบก็คือ ขนมจีนนั่นเองแหมหลายคนต้องถูกแน่นอนเพราะว่าขนมจีนอาจจะเป็นที่ชื่นชอบของนักเรียนบางคนนะคะต่อเลย อะไรเอ่ยภูเขาลำธารเบิกบานหัวใจจับเวลา คำตอบก็คือ ธรรมชาตินั่นเอง นี่เรามาต่อกันที่คำถามสุดท้ายของเราดีกว่านะคะ อะไรเอ่ย เปิดภาพเรื่องราว เอาไว้ฟังข่าวเล่าทันเหตุการณ์ อะไรนะ หลายคนต้องตอบได้แน่นอนเลย คำตอบก็คือ โทรทัศน์นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลายคนเนี่ยคงจะตอบถูกกันแบบเยอะนะคะ และหลายคนที่ตอบไม่ถูกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาเล่นเกมกับปริศนาคำทายใหม่เนาะ เด็กช่วยคุณหญิงหาหน่อยนะคะว่ามีผักผลไม้อะไรบ้างที่ปราวิสัญชนีและไม่ปราวิสัญชนีมะเขือเทศมะละกอมะยมสับปะรดชะพลูขมิ้นฝรั่งสตรอเบอรี่ ไปเที่ยวป่ากันจ้า เรามาดูกันนะคะเด็กๆว่าในป่าของเรามีสัตว์อะไรบ้างที่ปราวิสัญชนีและไม่ปราวิสัญชนี ไปกันเลย นกกระสาชะนี กระบือ กระแตจักจั่นราชสีห์เสือสมิง เรามาดูใต้ท้องทะเลกันนะคะนักเรียนว่ามีอะไรบ้างที่เป็นคำปราวิสัญชนีและไม่ปราวิสัญชนี ปลากระพงตะภาพปะการังพยูนหมึกกระดอง
ปลาปักกระเป้า ฉลาม เต่าตะหนุกัลปังหา เห็นไหมล่ะคะนักเรียนว่าคำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีเนี่ยอยู่รอบๆตัวเราเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อนักเรียนเนี่ยพบเจอคำประวิสัญชนีหรือไม่ประวิสัญชนีเนี่ยอย่าลืมอ่านออกเสียงให้ถูกต้องสะกดคำให้ถูกและจำแนกคำให้ถูกต้องด้วยนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคำประวิสัญชนีคือคำที่มีรูปสระอะและอ่านออกเสียงสระอะเต็มเสียงเช่นชะนีมะลิกะทิส่วนคำที่ไม่ประวิสัญชนีคือคำที่อ่านออกเสียงสระอะแค่ครึ่งเสียงและไม่มีรูปสระอะเช่นคำว่าสนามตลาดเป็นต้นนะคะก่อนจากกันในช่วงสุดท้ายนี้ครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนสังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราว่ามีคำอะไรบ้างที่เป็นประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีมาอย่างละ3คำพร้อมกับแต่งประโยคให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ถ้านักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้พร้อมกับเขียนชื่อและถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย